คู่ที่3ขอไปชุดที่2สถานการณ์จากสังกัดมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ขอไปครับเป็นการจับมือจับพร้อมครับและนำนักกีฬาเด็กชายกิติกรเกียรติน้อยและเด็กชายมงคลวันธนชัยกุลมาเป็นนักกีฬาครับ การแข่งขันประเภทกระบี่บุคคลขบวนการกระบี่รอบชิงชนะเลิศพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีฝ่ายน้ำเงินพบกับมปชกรุงเทพในสนามที่1จะเป็นการแข่งขันกระบี่บุคคลรอบชิงชนะเลิศพบกันระหว่างนางสาวสุพรรณษาร่วมสงกรานต์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายน้ำเงินพบกับนางสาวจิรนันท์ทองคำจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝ่ายแดงขอให้นักกีฬาเชิญที่สนามแข่งขันได้เลยค่ะ
ค